รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะฮะวันนี้พี่เมาก็ยังอยู่ที่โรงเรียนนาน้อยจังหวัดน่านนั่นเองนะครับเมื่อคราวที่แล้วนะครับเราได้ติวไปแล้วเนาะนะครับกับข้อสอบ A Level วิชาฟิสิกส์กับครูพี่เจลนะครับเรามาถามน้องต้นหลิวกันดีกว่าเมื่อรอบที่แล้วหนูได้เข้าไปติวถึงห้องสอบเลยถึงห้องติวเลยเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะสำหรับการติวฟิสิกส์กับครูพี่เจลนะครับก็คือบอกได้ว่าตื่นเต้นและดีใจมากๆครับเพราะว่าครูพี่เจลเนี่ยสอนทริคลัดสอนสูตรลัดในการทำข้อสอบทำให้ประหยัดเวลาได้ลงได้เยอะเลยครับเหมือนกับสูตรเวลาที่เราเรียนในห้องเรียนแล้วเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยครับพอมาเรียนกับครูพี่เจลก็รู้สึกแบบรู้เรื่องมากแล้วก็เข้าใจมากพร้อมที่จะไปสอบA Level ฟิสิกส์เลยครับแน่นอนว่ามันก็ถือว่าเป็นทางลัดสำหรับเรานะเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นการเรียนพิเศษแล้วก็เรียนกับครูแบบที่เก่งมากๆด้วยแบบครูเจลเนาะแต่ว่าเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยเป็นแค่อารมณ์เหมือนน้ำจิ้มนะครับแต่รอบนี้นี่คือจานหลักอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันต่อได้เลยจ้ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ครับวันนี้พบกับครูพี่เจลจากบ้านครูเจลในวิชาฟิสิกส์ A Level ครั้งที่2ครับและวันนี้เราสัญจรมาพบกับน้องๆที่โรงเรียนจังหวัดสำหรับน้องๆที่ไม่มีเอกสารนะครับสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับผมมาต่อกันที่ครั้งที่2ครับวันนี้เนี่ยเราก็มาต่อกันเลยทุกคนก็สายตาสดใสเหมือนเดิมขออนุญาตคลายเครียดนิดนึงน้องเปิดไปข้อนี้คลายเครียดเล่นๆน้องเปิดไปข้อนี้คลายเครียดเปิดไปข้อ20ครับเปิดไปข้อ20คลายเครียดบางคนบอกว่าฉันเครียดกว่าเดิมอีกเปิดไป20ครับน้องเปิดแล้วนะครับเปิดแล้ว20ไปเลยครับน้องเริ่มต้นไปครับเขาบอกว่าเหตุใดพนักงานการไฟฟ้าน้องเห็นพนักงานการไฟฟ้าไหมเขาบอกว่าพนักงานการไฟฟ้าเนี่ยนะครับขึ้นไปนั่งอยู่บนสายไฟเปลือยตีความประโยคนี้ภาษาไทยครับพนักงานการไฟฟ้าขึ้นไปนั่งทำงานบนสายไฟเปลือยอ่านโจทย์ดีๆนะครับพนักงานการไฟฟ้าขึ้นไปนั่งอยู่บนสายไฟเปลือยสายไฟเปลือยครับโจทย์บอกว่าสายไฟมีแรงดันไฟฟ้าสูงมาก220กิโลโวลต์เขาถามว่าเขาเนี่ยต้องสวมชุดที่ทอจากลวดโลหะเพราะเหตุใดไม่มีใครรู้แต่ถ้าวันนี้น้องต้องไปสอบน้องอ่านช้อยครับและลองเลือกช้อยที่น้องคิดว่าเฮ้ยฉันคลิกกับข้อนี้โจทย์มีแค่นี้นะลูกทำไมเราต้องสวมเสื้อที่ทอจากลวดโลหะเมื่อขึ้นไปทำงานบนสายไฟแรงสูงไม่มีใครรู้แต่น้องเราใช้ความน่าจะเป็นลองอ่านช้อยแล้วเลือก1ช้อยโอเคใครตอบข้อ1ขออีกรอบ1ครับน่านใครตอบ2ครับน่าน3ครับยกมือเลย4ครับเยอะ5ครับเฉลยข้อที่พี่ว่ามันดูแปลกที่สุดสมมุติน้องลองอ่านช้อยข้อ3มีใครตอบข้อ3ไหมลองดูเพื่อนนะลองดูนะมีเพื่อนคนไหนตอบข้อ3ไหมนะพี่ว่าช้อยข้อนี้มันอ่านแล้วสมมุติใจเขาใจเราอะสมมุติพี่เป็นหัวหน้างานแล้วน้องเป็นพนักงานการไฟฟ้าบอกเฮ้ยจอยสมมุติชื่อจอยเดี๋ยววันนี้จอยขึ้นไปปีนเสาไฟนะทำงานบนสายไฟแรงสูงเลยพี่คะแต่หนูกลัวไม่เป็นไรจอยใส่เสื้อที่ทำจากโลหะเลยแล้วมันยังไงอะครับพี่จอยไม่ต้องกังวลไปที่พี่ให้จอยใส่เสื้อที่ทำจากลวดโลหะเพราะกระแสไฟฟ้าจะได้ไหลผ่านร่างกายจอยได้สะดวกเพราะชุดมันมีความต้านทานต่ำมากน้องว่าแค่ฟังแค่นี้น้องว่าจอยโอเคไหมจอยเตรียมสั่งเสียครอบครัวแล้วนะลูก
คือถ้าเราใจเขาใจเราเนี่ยข้อ3ไม่ควรตอบเลย เพราะฉะนั้นข้อ3ผิดแน่ๆเฉลยข้อที่ถูกต้องคือข้อ2ผิดครับผิดครับเหลือ1เหลือ4เหลือ5ข้อนี้ข้อ4ผิดครับหุยเหลือ1กับ5เว้ย1กับ5มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเว้ยยกใหม่ได้ไหมใครตอบผิด50-50มาสมมุติน้องมีโอกาสที่2อ่ะสมมุตินะพี่เป็นแบบอธิการบดีอย่างเงี้ยมชอย่างเงี้ยแล้วพี่บอกว่าใครตอบข้อนี้ได้พี่ให้เข้าเรียนเลยชีวิตขึ้นกับข้อนี้50-50ยกมือใหม่ใครตอบ1มีบ้างใครตอบ5เยอะเฉลยครับและข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือข้อทางบ้านลุ้นนะครับและข้อที่ถูกต้องคือข้อทีมงานขอซาวด์เอฟเฟกต์ครับเขาจะไปตัดต่อหนูไม่รู้ใช่ไหมเขาจะขึ้นดื้ออย่างนี้เลยไม่เคยดูใช่ไหมไปดูแล้วกอมาช่วงนี้เอาไม่เชื่อต้องไปเปิดดูเดี๋ยวขอใหม่ทีมงานครับและข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อตอบข้อ5ครับเฮ้ยตอบข้อ5ตอบข้อ5นะเพื่อให้ความต่างศักย์ระหว่างมือสองข้างเท่ากันแรงดันไฟฟ้าของสายส่งเท่ากันจึงจะทำให้ไม่เกิดกระแสไฟไหลเข้าร่างกายตอบข้อ5หนูว่าแปลกๆนะคะมันเป็นเด็กแบบวันนี้กลับบ้านแบบใครพูดอะไรไม่เชื่อแล้วตอนนี้เป็นคนแบบใครพูดอะไรก็ไม่เชื่อแบบมีความแบบว่ารอบคอบมากขึ้นใครตอบข้อ5หยิบปากกาขึ้นมาแล้ววาดรูปนี้ลงไปรู้เหรอว่านี่คือรูปอะไรรู้เหรอว่านี่คือรูปอะไรใช่ครับเขาควายใหญ่ครับบางคนบอกพี่แย่มากตอบข้อ1ครับน้องข้อนี้ตอบ1เพื่อไม่ให้ประจุไหลเข้าร่างกายหลักการง่ายมากฟังไว้นะถ้าเรามีตัวนำโลหะจำไว้เลยครับประจุเขียนลงไปนิดนึงครับมันเป็นเรื่องไฟฟ้าสถิตครับไปครับน้องตัวนำโลหะครับประจุจะกระจายเขียนนะที่ผิวของตัวนำครับเขียนเลยประจุจะกระจายอยู่แค่ที่ผิวลูกข้างในจะไม่มีประจุอยู่จำไว้นะครับถ้าเรามีโลหะนะครับเป็นทรงกลมก็ได้หรือเป็นกล่องก็ได้ประจุจะวิ่งอยู่แค่ที่ผิวประจุไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ไม่ว่าเนื้อโลหะจะตันหรือกวงนะประจุจะอยู่แค่ที่ผิวเรานึกง่ายๆสมมติหนูเคยขึ้นลิฟต์เวลาเราเอาโทรศัพท์ไปใช้ในลิฟต์มีสัญญาณไหมไม่มีนะครับเพราะลิฟต์มันทำจากโลหะประจุไม่สามารถเข้าไปได้ทำให้หลายครั้งเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ในลิฟต์เราไม่ได้ยินฟังนะน้องทั้งหมดมันเคยออกข้อสอบหมดเลยวาดรูปให้พี่เจลนิดนึงครับโรงไฟฟ้าเขียนเลยครับไฟฟ้าส่วนใหญ่มาจากโรงไฟฟ้าครับน้องพี่ถามนิดนึงโรงไฟฟ้ามักจะตั้งใกล้ๆกับอะไรระหว่าง1เขื่อนหรือ2ชุมชนหนูเคยเห็นโรงงานไฟฟ้าไหมตั้งกลางตลาดเลยไม่เคยเนาะส่วนใหญ่เขาอยู่ใกล้เขื่อนเพราะอะไรครับเขาใช้พลังงานน้ำในการหมุนกังหันให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้ามีอุปกรณ์ติดตั้งอยู่เขาเรียกไดอะไรขึ้นต้นด้วยคำว่าไดลงท้ายด้วยคำว่าโมไดบางคนไดโมหนูไม่คิดเลยนะไดนาโมคิดนิดนึงลูกไดนาโมติดไว้ที่โรงไฟฟ้าทีนี้พี่เจียวถามนิดนึงโรงไฟฟ้าครับไฟที่ผลิตออกมาครับเป็นไฟแรงสูงหรือไฟแรงต่ำไฟแรงสูงเขียนครับไฟที่มาจากโรงไฟฟ้าเป็นไฟแรงสูงครับหลายกิโลโวลต์เลยครับน้องบ้านเราใช้ไฟแค่กี่โวลต์220ถูกไหมแต่ส่งมาเนี่ย20,000 โวลต์อย่างเงี้ยมันเยอะมากคำถามครับทำไมต้องส่งเป็นไฟแรงสูงเพราะเพื่อที่จะได้ส่งได้ไกลครับจำไว้เลยไฟที่ส่งมาตามบ้านเราเป็นไฟแรงสูงครับเพื่อที่จะได้ส่งได้ไกลนึกสภาพแล้วกันน้องถ้าวันนี้น้องไปเล่นสไลเดอร์เคยเล่นสไลเดอร์ไหมตอนเด็กเคยเล่นใช่ไหมพี่เจลมีสไลเดอร์2อันครับนึกภาพตามนะครับพี่เจลมีสไลเดอร์2อันครับอันที่1กับอันที่2สมมติวันนี้หนูเล่นสไลเดอร์อันนี้คืออันที่1ครับน่ารักนะครับและอันนี้คืออันที่2ครับหนูเล่นสไลเดอร์ดูนะครับให้ดูความแรงของมันนะครับให้ดูความแรงของมันนะครับหัวหายแล้วนะครับหายไปแล้วครับแรงมากนะครับหัว AI เธอทำหัวฉันหายโอเคพี่ถามนิดหนึ่งสไลเดอร์อันที่1กับอันที่2ถ้าน้องสไลด์ลงมาอันไหนไปได้ไกลกว่าอันที่2แปลว่ายิ่งสูงยิ่งไปได้ไกลเหมือนไฟฟ้าที่ส่งเป็นไฟแรงสูงเพราะมันจะได้ไปได้ไกลทีนี้พี่เจลถามต่อนิดหนึ่งได้ไหมครับหนูเคยเห็นเสาไฟแรงสูงไหม
สายไฟแรงสูงที่เหมือนหอไอเฟลอ่ะพี่เห็นอยู่เห็นไหมครับที่สูงเลยนะสายไฟแรงสูงมีฉนวนหุ้มไหมลูกไม่มีเขียนครับสายไฟแรงสูงทั้งหมดเป็นความรู้เผื่อเจอในข้อสอบไม่มีฉนวนหุ้มครับน้องจดครับสายไฟแรงสูงไม่มีฉนวนหุ้มรู้ไหมครับว่าทำไมถึงไม่มีฉนวนหุ้มเพราะมันร้อนถูกต้องถ้ามีฉนวนหุ้มเนี่ยไฟมันแรงสูงมากมันจะทำให้เกิดความร้อนขึ้นได้ดังนั้นเขาก็เลยไม่มีฉนวนหุ้มทีนี้เราเคยเห็นนกไหมนกหนูเคยเห็นนกเกาะสายไฟไหมลูกไปครับวันนี้น้องเดินไปข้างหน้าน้องเห็นนกยืนอยู่สมมตินี่คือนกนะครับเดินไปครับแล้วเห็นนกเกาะสายไฟน้องครับถ้านี่คือสายไฟแรงสูงพี่เจียวถามนิดนึงนกเกาะสายไฟแรงสูงนกตายหรือนกไม่ตายนกไม่ตายนะครับนกไม่ตายไม่งั้นหนูเห็นนกตายคาสายไฟเยอะเลยเราไม่เคยเห็นนกตายคำถามครับทำไมนกเกาะสายไฟแรงสูงแล้วนกไม่ตายครับนกไม่ตายเพราะนกมันเกาะเส้นเดียวครับไฟฟ้าเวลามันจะวิ่งจากที่ที่มีศักสูงไปยังที่ที่มีศักต่ำเหมือนกับน้ำอ่ะน้ำที่จังหวัดน่านเวลาไหลจากสูงลงต่ำหรือต่ำขึ้นสูงจังหวัดน่านน่ะต่ำขึ้นสูงปลาแซลมอนงงเลยอ่ะกูต้องว่ายไปทางไหนวะเนี่ยนะครับน้องครับน้ำมันไหลจากสูงลงต่ำเหมือนกันไฟฟ้าก็ไหลจากที่ที่มีศักสูงไปศักต่ำน้องดูนี่นกเวลาเกาะสายไฟมันเกาะเส้นเดียวศักมันเท่ากันไฟฟ้าก็เลยไม่เข้านกถ้าวันนี้น้องเดินออกไปสมมติวันนี้น้องเดินออกไปเลิกเรียนแล้วน้องเห็นนกยืนอย่างนี้น้องเดินไปเลยนะเดินออกไปนะแล้วน้องเห็นนกยืนแบบนี้ครับเดินออกไปเห็นนกยืนข้อมนี้เลย2 เส้นแบบนี้เลยน้องว่านกตายไหมครับตายเพราะสายไฟ2 เส้นศักไม่เท่ากันนกตายแน่นอนถามว่าน้องจะเห็นไหมอย่างเงี้ยนกกระจอกเทศเหรอเพนกวินไหมบินผ่านจังหวัดเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่นกจะตายทีนี้วันนี้สมมุติครับพี่เจียวให้เพื่อนเราเลย1 คนไปปีนเสาไฟแรงสูงให้เพื่อนเลยนะไปปีนทดลองไงเกาะสายไฟเส้นเดียวไม่ตายวิทยาศาสตร์ต้องทดลองใช่ป่ะไปเลยครับให้เพื่อนไปเลยแล้วไปปีนเสาไฟแรงสูงครับพี่เจียวถามนิดนึงครับเพื่อนตายหรือไม่ตายครับคิดว่าตายไหมคำตอบคือถ้าเพื่อนของเราสามารถบินขึ้นไปเหมือนนกได้บินไง เพื่อนกลางคืนเป็นกระหังครับบินขึ้นไปถ้าเพื่อนหนูบินขึ้นไปเกาะแบบนกได้เพื่อนจะไม่ตายแต่คนเราอ่ะการที่จะขึ้นที่สูงได้มันต้องปีนใช่ไหมจังหวะตายของคนคือจังหวะนี้ครับนี่คือเสาไฟมืออยู่ที่สายไฟครับแต่เท้าอยู่ที่เสาไฟอันนี้คือจังหวะตายพอจับปุ๊บตายเลยเพราะอะไรสักที่มือกับสักที่เท้ามันไม่เท่ากันกระแสจะวิ่งเข้าตัวเราแล้วลงดินเขาเรียกว่าการต่อกราวเคยได้ยินไหมกระแสเข้าเป็นไงน้องเคยเห็นไหมเคยดูภาพไหมแผลที่เกิดจากไฟไหม้จะเป็นสีอะไร1สีดำ2สีชมพู3สีรุ้งสีอะไรครับบางคนโดนไฟช็อตปุ๊บกลายเป็นม้ายูนิคอร์น หัวงอกขึ้นมาน้องเพอเจอร์มันจะเป็นสีดำมันจะเป็นรอยไหม้เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะตายคือจังหวะนี้ทีนี้ไปต่อพี่เจียวถามนิดนึงไฟแรงสูงส่งมาที่บ้านเราใช่ไหมครับน้องพี่ถามนิดนึงบ้านเราใช้ไฟแค่220ดังนั้นก่อนที่มันจะมาบ้านเรามันต้องผ่านอุปกรณ์ตัวหนึ่งเอาไว้แปลงจากไฟแรงสูงเป็นไฟแรงต่ำเขาเรียกอุปกรณ์ตัวนี้ว่าอะไรครับหม้อแปลงไฟฟ้าเขียนครับน้องครับภาษาอังกฤษเราเก่งอยู่แล้วหม้อแปลงไฟฟ้าภาษาอังกฤษคืออะไรครับจังหวัดน่านหม้อแปลงไฟฟ้าตรงนั้นพูดมาแล้วนะครับหม้อแปลงไฟฟ้าไม่ใช่เขาเรียกว่าขึ้นต้นด้วยคำว่า T เทอร์โมมิเตอร์เด็กๆทางบ้านครับหม้อแปลงไฟฟ้าเราได้สับใหม่แล้วนะครับวันนี้จากน้องๆจังหวัดน่านครับเทอร์โมมิเตอร์ขึ้นจังหวัดเลยครับทีมงาน เทอร์โมมิเตอร์เท่ากับหม้อแปลงไฟฟ้าผิดหรือเขาเรียกว่าทรานสเลเตอร์ไม่ใช่ทานสะมีตัว F ใบคำทานสะมีตัว FO ทานสะทานสฟอร์ทานสฟอร์เมอร์เหมือนชื่อหนังที่เราเคยดูไงลูกทานสฟอร์เมอร์จริงๆมันแปลว่าหม้อแปลงถ้าเราแปลเป็นไทยหนังเรื่องทานฟอร์เมอร์สมมุติวันนี้คนไทยสร้างภาพยนตร์เราตั้งชื่อเลยมหากาพย์หม้อแปลงไฟฟ้า
เอาหม้อแปลงมาทะเลาะกันลูก หม้อแปลงยืนตบกันนะครับโอเคนะหม้อแปลงไฟฟ้านะทรานส์ฟอร์เมอร์มันจะแปลงลงมาเหลือแค่220โวลต์แล้วก็เดินทางเข้าสู่บ้านเราทีนี้ขอเป็นความรู้รอบตัวเคยออกข้อสอบ1ครั้งทุกคนครับไหนๆพูดไฟฟ้าสรุปให้หมดเลยน้องเคยเห็นเสาไฟใช่ไหมน้องเคยออกไปข้างหน้าไหมเสาไฟแล้วน้องเคยมองขึ้นไปบนเสาไฟไหมน้องเจออะไรเจอนกเจอสายไฟมีอย่างอื่นไหมที่น้องเจอหน้าตามันจะคล้ายๆแบบนี้มันเป็นเหมือนแผ่นโลหะอะไรไม่รู้แหละพันรอบเสาไฟอยู่บางครั้งหนูก็จะเห็นเหมือนกับมีตาข่ายจับปลาพันอยู่บริเวณเสาไฟนั้นเคยเห็นอุปกรณ์ลักษณะนี้ไหมเคยใช่ไหมเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่าอุปกรณ์แบบนี้เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรครับกันงูขึ้นมีคนตอบกันงูขึ้นการอะไรอีกลองเดาหนูว่าหน้าตาแบบนี้การอะไรเพื่อนตอบการงูขึ้นการอะไรบางคนบอกกันนกแล้วนกไม่บินเหรอคือไงสูงกว่านี้บินขึ้นไม่ได้เห็นอันนี้แล้วบินลงมาเลยอย่างเงี้ยเหรอนกมันบินนะครับเฉลยอันนี้เก่งมากชื่ออะไรเราชื่ออะไรครับที่เราตอบกันงูขึ้นชื่อจริงๆก็ได้ครับ ชื่ออะไรครับบุญนริกหนูพูดเอาชื่อเล่นชื่อน้องอาร์ตี้อาตีถูกต้องอาตีตอบมาว่ากันงูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับน้องรู้ไหมครับว่าทำไมการไฟฟ้ากลัวงูมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ร่างกายไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอันนี้เคยออกสอบนะใครจะเข้าวิศวะต้องรู้นะทำไมเขาถึงกันงูเพราะน้องนึกสภาพครับข้างบนมีหม้อแปลงใช่ไหมถ้าข้างบนมีหม้อแปลงสมมุติงูมันขึ้นไปในหม้อแปลงเวลางูเจอไฟช็อตงูมันจะรัดพอรัดปุ๊บไฟมันช็อตเรื่อยๆต่อให้งูตายแล้วนะครับลำตัวงูก็ยังพาดระหว่างสายไฟอยู่เข้าใจไหมเขาก็เลยกลัวงูมากสมมุติหนูเนี่ยเขาไม่กลัวนะหนูตายก็แค่ตกลงมาแต่งูเนี่ยพอโดนช็อตปุ๊บมันรัดไฟรัดวงจรเยอะมากครับกับงูเขาก็เลยมีอุปกรณ์ตัวนี้เพราะสมมุติงูเลื้อยขึ้นมาอุ้ยงูมาแล้วครับน่ารักเลยนะฉันเจอตะข่ายงูขึ้นไม่ได้งูก็เลยเลี้ยวลงแต่ปรากฏว่างูจังหวัดน่านอุ้ยตะข่ายงูเลี้ยว อย่าดูถูกงูจังหวัดน่านถูกไหมงูที่นี่เราฝึกมาแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้นะครับอันนี้เขาเอาไว้กันงูอันนี้จะเก่งเกินงูไปแล้วดังนั้นเนี่ยฝากไว้นิดหนึ่งนี่คือสิ่งที่เราควรรู้ในเรื่องไฟฟ้าสรุปนิดหนึ่งประจุจะอยู่แค่ที่ผิวหรือข้างในที่ผิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ชุดจากโลหะใช่ไหมครับประจุจะอยู่แค่ข้างนอกไม่เข้าไปในร่างกายเรานั่นเองหลักสูตรวิศวกรรมคอนเสิร์ตและมัลติมีเดียนะคะเกิดจากการที่ทางอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มศวของเราเนี่ยแหละค่ะมีข้อสงสัยว่าการจัดคอนเสิร์ตขึ้นมาในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะซึ่งพอเราได้หาข้อมูลนะคะเราก็จะเห็นว่าองค์ประกอบของการจัดคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันต้องอาศัยศาสตร์และศิลป์ของหลายๆด้านมากนะคะยกตัวอย่างเช่นศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์การเขียนโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์วิศวกรรมโครงสร้างนะคะแล้วก็ทางศิลป์ทางด้านการสร้างมัลติมีเดียจึงเป็นที่มาของหลักสูตรนี้นะคะที่ทำให้ทางเราเนี่ยระดมความคิดแล้วก็จัดเป็นหลักสูตรนี้ขึ้นมาค่ะที่เลือกเรียนหลักสูตรนี้นะคะก็เพราะว่าหนูมีความชอบทั้งทางด้านดนตรีและทางคณิตศาสตร์ค่ะซึ่งวิศวกรรมคอนเสิร์ตมัลติมีเดียนะคะก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยค่ะเพราะนอกจากที่เราจะได้เรียนพื้นฐานวิศวกรรมแล้วเรายังได้ต่อยอดในการใช้ความรู้ด้านมัลติมีเดียตอนที่เราไปประเทศอังกฤษด้วยค่ะจุดเด่นของการเรียนหลักสูตร Concert Engineering and Multimedia ก็คือหลักสูตรของเรานั้นเป็นหลักสูตรที่เรียกว่า 2+2 ก็คือเราเรียนที่เมืองไทย 2 ปีและเราไปเรียนที่ประเทศอังกฤษที่มหาวิทยาลัยเดอร์มองฟอร์ด University เป็นเวลาอีก 2 ปีนะครับผมเพราะฉะนั้นใน 2 ปีแรกเนี่ยเราจะเรียนที่มศว.ซึ่งก็คือเราจะได้เรียนวิชาที่เกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์เป็น 2 ปีที่เด็กจะได้ทำการปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์นะครับผม
แล้วเด็กของเราเนี่ยจริงๆแล้ว2 ปีเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะพื้นฐานภาษาอังกฤษยังไม่ดีนะครับเรียนโรงเรียนไทยมาก็ไม่ต้องเป็นกังวลครับเราสามารถที่จะใช้2 ปีนี้ในการพัฒนาภาษาอังกฤษของเราให้ดีขึ้นเพียงพอที่จะเข้าไปเรียนในปี 3 ปี 4 อย่างสบายได้แล้วในปีที่ 3 และปีที่ 4 เนี่ยเด็กนักเรียนของเราเนี่ยครับก็จะไปเรียนเกี่ยวกับทางด้านมัลติมีเดียโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยเดอร์มองฟอร์ดยูนิเวอร์ซิตี้ที่เมืองเลสเตอร์สำหรับสาขานี้นะคะในปี 1เราจะได้เรียนเกี่ยวกับพื้นฐานทางวิศวกรรมศาสตร์ทั้งหมดค่ะในปี 2นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องด้านเสียงซาวด์แสงค่ะโดยที่เราจะมีอาจารย์พิเศษจากด้านนอกที่เป็นผู้ที่อยู่ในฟิลนั้นๆมาสอนโดยตรงค่ะส่วนปีที่ 3 และปีที่ 4 นะคะเราจะได้เดินทางไปเรียนที่ประเทศอังกฤษค่ะที่มหาวิทยาลัยเดอร์มองฟอร์ดยูนิเวอร์ซิตี้ซึ่งเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับสาขาเฉพาะทางด้านมัลติมีเดียสื่อโทรทัศน์และวิทยุต่างๆค่ะจะได้เรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติในปี 1นั้นน่ะเราจะเรียนในพื้นฐานเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์ทั้งหลายพอเราเริ่มเข้าปีที่2เนี่ยจะเป็นสิ่งที่นักเรียนของเราเนี่ยจะรู้สึกชอบมากที่สุดในโปรแกรมของเรานะครับก็คือส่วนที่เป็นเกี่ยวกับ Concert Engineering เป็นวิชา Concert Design and Management ซึ่งวิชาเนี้ยเราจะเชิญให้ผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกนะครับเข้ามาสอนเด็กของเราโดยเฉพาะพอเราไปปีที่3และ4นักเรียนของเราเนี่ยจะได้ไปทำงานเกี่ยวกับมัลติมีเดียจะได้ไปเจาะเฉพาะเลยครับว่าเราสนใจตรงส่วนไหนการถ่ายภาพการทำเว็บไซต์การอัดเสียงของเราจะได้ไปเรียนทั้งการทำสตูดิโอโปรดักชันแล้วที่มาใหม่นี่ก็คือการทำเกี่ยวกับ virtual reality ซึ่งเขาเรียกว่า immersive นะครับผมเด็กนักเรียนจะได้ไปทำทดลองใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เขาปรับนำเข้ามาใช้กับอุตสาหกรรมคอนเสิร์ตเทคโนโลยี reality เนี่ยหรือ virtual reality เนี่ยสมัยก่อนเรานำมาใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์แต่เนื่องจากเราเห็นว่าโควิดมันทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นนะครับมันถูกปรับเข้ามาใช้กับคอนเสิร์ตได้ด้วยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่น้องๆน่าจะสนใจที่จะเข้าไปเรียนกันนะครับผมด้วยความที่ประเทศเรานะคะมีทรัพยากรบุคคลด้านนี้ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าการจบจากหลักสูตรนี้ค่ะเราจะสามารถสร้างสื่อต่างๆและสามารถผลิตคอนเสิร์ตที่เป็นระดับโลกได้ค่ะนักเรียนจะสามารถทำงานได้ทั้งการเป็นผู้ประกอบการจัดคอนเสิร์ตเป็น organizer อาจจะไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตอย่างเดียวเป็นอีเวนต์โดยใช้ความรู้ที่เรียนมาในการเข้าไปจัดการโปรเจกต์ตั้งแต่ต้นจนจบหรืออาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับบริษัทที่ช่วยในการจัดแสงจัดเสียงที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมคอนเสิร์ตนะครับผมและสำหรับคนที่สนใจด้านวิศวกรรมเป็นพิเศษนะครับสนใจทางด้านนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแสงเสียงและไฟซึ่งเป็นสาขาที่ต้องบอกว่านักเรียนนี้สามารถที่จะเรียนได้อย่างกว้างขวางและเวลาประกอบอาชีพจริงเนี่ยจะไปเลือกที่จะเป็นอาชีพที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้เช่นทำหน้างานหรือว่าจะเป็นอาชีพที่สามารถที่จะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทำกราฟิกทำภาพต่างๆรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำหรือเทคโนโลยีที่ใช้ในการอุตสาหกรรมคอนเสิร์ตสมัยใหม่ด้วยครับผมจบออกไปนะคะหนูอยากประกอบอาชีพ Stage Manager ค่ะซึ่งจะดูแลเรื่องการคุมคิวคุมแสงของการแสดงทั้งหมดพวกมิวสิคัลต่างๆค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่มีความสนใจทางด้านวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็มีใจรักทางด้านศิลป์หรือมัลติมีเดียนะคะโดยที่จะมีเกณฑ์ในเบื้องต้นในการรับดังต่อไปนี้นะคะประเด็นแรกคือเกรดเฉลี่ยนะคะควรจะต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 นะคะแล้วก็สายวิทย์คณิตเท่านั้นนะคะ3ก็คือสำหรับน้องๆที่จบเป็นหลักสูตรนานาชาติของโรงเรียนนานาชาตินะคะแล้วก็จบสอบเทียบมาก็คือสามารถตามกฎของกระทรวงได้เลยนะคะส่วนคะแนนภาษาอังกฤษที่ทางเราต้องการเนี่ยคือ IELTS อย่างน้อย 5.0 นะคะหรือถ้าน้องๆที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ได้นะคะค่ะสำหรับการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยนะคะก็แนะนำให้สะสมผลงานไปเยอะๆค่ะเพราะว่าเราจะได้ยื่นรอบพอร์ตโฟลิโอซึ่งพอร์ตโฟลิโอก็จะเป็นเหมือนใบเบิกทางนะคะให้เราสามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างง่ายเลยค่ะ
ทีนี้น้องย้อนกลับมานิดหนึ่งย้อนครับย้อนกลับมานิดหนึ่งมีเรื่องหนึ่งวันนี้อยากเน้นมากๆเปิดไปในหน้า21ครับถ้าไม่ออกสอบให้น้องด่าพี่ได้เลยครับถ้าไม่ออกสอบเรื่องนี้ให้น้องเดินมาตบพี่ได้เลยกล้าตบป่ะกล้าพี่สู้หนูลองดูมือพี่ก่อน หนูเดินไปปุ๊บหนูสลบเลยค่ะมาดูข้อนี้ครับเรื่องนี้ออกสอบบ่อยมากพี่เจียวขอสรุปนิดหนึ่งเรื่องการหักเหครับเริ่มกันเลยลูกเฮ้ยหักเหแปลว่าอะไรเบี่ยงเบนแล้วเบี่ยงเบนแปลว่าอะไรหักเหเงยหน้าขึ้นน้องคลื่นจะเกิดการหักเหไหนพี่เจียวทวนได้ไหมคลื่นมีคุณสมบัติทั้งหมดกี่แบบด้วยกันครับ4แบบมีอะไรบ้างสะท้อนหักเหแทรกสอดเหลียวเบนถูกต้องมี4อันด้วยกันแต่อันนี้ออกทุกปีการหักเหจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขียนครับคลื่นจะเกิดการหักเหเมื่อเขียนนะครับเมื่อคลื่นเขียนตามนะครับเมื่อคลื่นทางบ้านจดนะครับเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางขออนุญาตเขียนย่อนะที่แตกต่างกันลูกเมื่อไหร่ก็ตามที่คลื่นผ่านตัวกลางต่างกันจะเกิดการหักเหการหักเหแปลว่าเบี่ยงเบนครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการหักเหจดให้พี่เจียวนิดนึงความเร็วความยาวคลื่นจะเปลี่ยนครับความเร็วคือตัว v ความยาวคลื่นคือแลมดาความเร็วความยาวคลื่นจะเปลี่ยนแต่จำไว้เลยนะมีอย่างหนึ่งที่คงเดิมตลอดคือความถี่คลื่นครับจำไว้เลยคลื่นน้ำเคลื่อนที่จากอากาศคลื่นน้ำเคลื่อนที่จากน้ำลึกไปน้ำตื้นอะไรคงที่ความถี่แสงเคลื่อนที่จากอากาศไปสู่แก้วอะไรคงที่ความถี่แสงเคลื่อนที่จากแก้วออกสู่อากาศอะไรคงที่ความถี่เชือกเคลื่อนที่จากเชือกเส้นเล็กไปเชือกเส้นใหญ่อะไรคงที่ความถี่เข้าใจไหมสิ่งหนึ่งที่คงเดิมตลอดคือความถี่ทุกคนครับดูรูปนี้ถ้าพี่เจลมองว่าเนี่ยคือแสงโดยปกติแสงมันจะวิ่งเป็นเส้นตรงถูกไหมลูกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องดูรูปนี้นะข้างบนครับเป็นตัวกลางที่1ครับข้างล่างครับเป็นตัวกลางที่2ครับเส้นแนวนอนตรงนี้จดตามพี่เจลนิดหนึ่งเขาเรียกว่าแนวรอยต่อครับเขาเรียกว่าแนวรอยต่อครับน้องไปเลยนะตัวนี้คือแนวรอยต่อเป็นแนวรอยต่อระหว่างตัวกลางที่1กับตัวกลางที่2แสงวิ่งมาไปแสงวิ่งมาไปโดยปกติแสงต้องวิ่งเป็นเส้นตรงครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแสงมันมีการเบี่ยงเบนหรือมีการเอียงไปจากแนวเดิมเราเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าคือการหักเหน้องเคยเอาหลอดจุ่มไปในแก้วน้ำไหมหลอดที่อยู่เหนือน้ำกับหลอดที่อยู่ในแก้วตำแหน่งมันจะไม่ตรงกันครับสาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะการหักเหนั่นเองประเด็นก็คือน้องดูรูปนี้มันมีเส้นหนึ่งที่น้องควรรู้ไปจ้าเส้นที่ลากตั้งฉากกับแนวรอยต่อครับพี่เจลจะเรียกเส้นนี้ว่าเส้นปกติครับน้องเริ่มต้นเลยนะเส้นที่ลากตั้งฉากกับรอยต่อนะครับพี่เจลจะเรียกว่าเส้นปกติทุกคนการหักเหจะมี3แบบด้วยกันน้องดูรูปแรกครับมุมตกกระทบเป็นเซตา1มุมหักเหเป็นเซตา2น้องตอบพี่เจลนิดนึงแบบนี้หักเหแบบเบนเข้าหรือเบนออกจากเส้นปกติเบนเข้าปกติมันต้องวิ่งเป็นเส้นตรงใช่ไหมแต่นี่มันดันเบนเข้าหาเส้นปกติไปต่อครับแบบที่2ครับแสงวิ่งมาครับถ้าพี่เจลเขียนต่อเส้นตรงไปมันต้องต่อแบบนี้ใช่ไหมปรากฏว่าพอมันไปตัวกลางที่2มันเอียงออกจากแนวเดิมแบบนี้พี่เจลจะเรียกว่าเบนอะไรครับเบนออกและสุดท้ายน้องครับมันจะมีการหักเหแต่เป็นการหักเหแบบไม่เบนมันจะไม่เบนเมื่อน้องให้รังสีตกกระทบตกตั้งฉากกับแนวรอยต่อนั่นเองวันนี้ขอ3ตัวเงยหน้าขึ้นมีเบนเข้ามีเบนออกมีไม่เบนเงยหน้าขึ้นครับทุกคนวันนี้พี่เจลขอนิดหนึ่งครับยกแขนขึ้นมา2ข้างแบบนี้ครับยกขึ้นมานะครับวันนี้เราจะมาเล่นอะไรบางอย่างกันนิดหนึ่งน้องครับเริ่มต้นไปครับวันนี้ถ้าห้องนี้เป็นอากาศสดชื่นไหมลูกสดชื่นอากาศมันโป่งสมมติหนูบิดขี้เกียจหนูจะบิดยังไงอ๋อสดชื่นจังเลยอ่ะนี่คืออากาศว่าทุกคนสามารถกางแขนได้เยอะถ้าวันนี้พี่เจลเปลี่ยนใหม่ให้น้องไปนั่งในน้ำมันเริ่มแน่นแล้วหนูจะกางแขนได้แค่นิดเดียวถูกป่ะกางไม่ได้เยอะแล้วถ้าวันนี้พี่เปลี่ยนใหม่นะให้น้องไปนั่งในแก้วน้องว่าน้องจะกางแขนได้ไหมครับไม่ได้ดังนั้นเราจะมี3สเต็ปให้ทุกคนเนี่ยได้เอ็กซ์เซอร์ไซส์กันก่อนที่จะเรียนต่อนี่คืออากาศทำมือตามนะครับอากาศครับนี่คือหัวของเราอากาศให้ทำมืออย่างนี้ครับนี่คือท่าเหมือนเป็นท่าสแตนอากาศโอเคนะครับทางบ้านทำตามไหมครับถ้าไม่ทำทีวีระเบิดนะครับ
ทางบ้านเริ่มกลัวแล้วนะครับนี่คืออากาศเอาใหม่ครับนี่คือน้ำครับน้ำครับเราจะทำมือแบบนี้ครับน้ำทำตามเลยครับน้ำมันเริ่มแน่นหนูกลางไม่ได้เยอะ และถ้าวันนี้พี่เจียวเปลี่ยนไปเป็นแก้วครับแก้วอึดอัดมากให้หนูทำมืออย่างนี้ครับโอเคทุกคนทำมือได้นะครับมีอากาศมีน้ำมีแก้วมี3สเต็ปเตรียมตัวครับทุกคนเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวพี่จะชี้ไม่ได้ชี้ดิให้ทำพร้อมกันพูดปุ๊บตอบปั๊บทางบ้านไปนะ1 2 3ยกมือขึ้นมาเตรียมตัวนะครับใครไม่ทำเพื่อนด้านซ้ายบ้านบึ้มนะครับเพื่อนด้านขวาเป็นหมันโอเคนะครับพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวนะครับ1 2 3ไปครับแก้วแกคนมีวนทุกท่าเลยนะครับเอาใหม่ครับ1 2 3อากาศน้ำแก้วน้ำยังมีสติเร็วขึ้น1 2 3น้ำแก้วน้ำแก้วน้ำอากาศแก้วน้ำแก้วน้ำอากาศพี่ถามหน่อยใครกลางเยอะสุดอากาศใครกลางน้อยสุดแก้วใครกลางตรงกลางน้ำถ้าวันนี้ต้องเลือกอยู่หนูอยากอยู่ในอากาศอยู่ในน้ำหรืออยู่ในแก้ว บางคนอยู่ในแก้วเงี้ยหรอหรือเป็นผลึกเงี้ยหรอนะครับเราอยากอยู่ในอากาศเพราะอากาศมันกลางได้เยอะพี่คะแล้วพี่ทำไปทำไมน้องมาดูรูปนี้ถ้าวันนี้พี่เจลให้น้องทำนายพี่เจลจะให้น้องทำนายดูรูปนี้วันนี้รูปที่1เป็นการหักเหแบบเบนเข้าถ้าพี่เจลมีตัวกลาง2ตัวคืออากาศกับแก้วเดาได้ไหมตัวกลางที่1ควรจะเป็นอากาศหรือแก้วตัวกลางที่1ควรจะเป็นอากาศหรือแก้วอากาศทำไมตัวกลางที่1ถึงเป็นอากาศมันกลางแขนเยอะหนูเห็นไหมลูกในขณะที่ตัวกลางที่2ควรเป็นอากาศหรือแก้วแก้วเพราะมันกลางแขนน้อยตัวกลางที่โป่งจะกางแขนได้เยอะตัวกลางที่ทึบจะกางแขนได้น้อยเอาใหม่ทุกคนดูรูปที่2ไหนตอบพี่เจลนิดหนึ่งถ้าวันนี้นะพี่เจลมีอากาศกับน้ำแล้วกันใครตอบพี่เจลได้บ้างตัวกลางที่1ควรเป็นอากาศหรือน้ำหนูเก่งมากเพราะมันกลางน้อยต้องทึบแล้วตัวกลางที่2ควรเป็นใครครับอากาศเพราะมันโป่งกลางแขนได้เยอะใครกลางแขนได้เยอะต้องเป็นอากาศเป็นโปร่งแน่นอนใครกลางแขนได้น้อยต้องเป็นทึบแน่ๆโอเคไหมแล้วถ้าน้องแยกออกโคตรง่ายเลยเล่นๆนะเล่นๆนะเล่นๆนะหนูดูรูปนี้ดูรูปนี้นะรังสีตกกระทบอยู่ข้างล่างครับดูรูปนี้นะรังสีตกกระทบอยู่ข้างล่างพี่เจลวาดรูปอันนี้คือรังสีหักเหไหนตอบพี่เจลหนูมองรูปนี้แล้วตอบพร้อมกันข้อนี้เป็นการหักเหแบบเบนเข้าหรือเบนออกดูรูปดีๆนะตัวกลางที่1คือข้างล่างนะครับตัวกลางที่2คือข้างบนนะมาสลับกันนะรังสีตกกระทบพุ่งมาจากด้านล่างและรังสีหักเหไปด้านบนตอบพี่เจลเบนเข้าหรือเบนออกเบนอันนี้คือรังสีตกกระทบและนี่คือมุมตกกระทบอันนี้คือรังสีหักเหและนี่คือมุมหักเหดูมุมดีๆมุมมันเยอะขึ้นหรือน้อยลงเยอะขึ้นจริงไหมลูกมันกลางเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นกลางเยอะขึ้นเบนเข้าหรือเบนออกเบนออกทันไหมถ้านี่คือเบนออกไหนต่อพี่เจลนี้สมมุติมีอากาศกับแก้วมีอากาศกับแก้วตัวกลางที่1ควรจะเป็นและตัวกลางที่2ควรจะเป็นอากาศหนูเก่งมากเขียนให้พี่เจลนิดนึงดูรูปนี้แล้วเขียนลงไปถ้ามีแก้วกับอากาศโปร่งกว่ามุมต้องเยอะแก้วทึบกว่ามุมต้องน้อยพี่เจลคะกำลังสอนเรื่องอะไรคะนี่คือเรื่องการหักเหแสงจะเกิดการหักเหเมื่อตัวกลางมันต่างกันน้องประเด็นก็คือเงยหน้าขึ้นเสร็จแล้วนะน้องครับถ้าวันนี้น้องเจอมุมตกกระทบนี่คือมุมตกกระทบครับพี่ถามนิดนึงอันนี้คือรังสีหักเหใช่ไหมใครตอบได้บ้างรูปนี้มุมหักเหเป็นกี่องศาครับนี่มุมตกกระทบนี่มุมหักเหใครตอบได้บ้างมุมหักเหเป็นกี่องศา90เขียนเลยหนูดูรูปหนูตอบได้เลยนี่คือมุมฉากเคยดูไหมอุลตร้าแมนหนูเคยดูอุลตร้าแมนไหมตอนเด็กๆเวลาแปลงร่างอุลตร้าแมนจะมีคาถาอันนึงด้วยพลังจันทราแล้วก็แปลงร่างใส่ชุดกระโปรงเคยดูป่ะ อุลตร้าแมนใหม่แล้วเวอร์ชั่นใหม่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นอุลตร้าแมนปุ๊บเป็นมุมฉาก90องศาน้องขีดเส้นใต้ครับเราจะเรียกมุมตกกระทบ
ที่ทำให้มุมหักเหเป็น90องศาพี่เจลจะเรียกมุมตกกระทบนะที่ทำให้มุมหักเหเป็น90องศาว่าเป็นมุมวิกฤตมุมวิกฤตจะเขียนแทนด้วยเซตาซีcritical angle ออกสอบทุกปีเรื่องนี้ออกสอบทุกปีจริงๆเพราะฉะนั้นนี่นะครับไปต่อนะถ้ามุมตกกระทบทำให้มุมหักเหเป็น90องศาเราจะเรียกว่ามุมวิกฤตพี่เจลคะและถ้ามุมตกกระทบมันเยอะกว่ามุมวิกฤตล่ะคะน้องดูรูปนี้ถ้าหนูกลางมุมตกกระทบเยอะกว่ามุมวิกฤตมันจะไม่เกิดการหักเหแล้วครับน้องแต่มันจะเกิดการสะท้อนกลับหมดจดไปนิดหนึ่งครับถ้ามุมตกกระทบครับมันมากกว่ามุมวิกฤตเขียนนะลูกถ้ามุมตกกระทบมันมากกว่ามุมวิกฤตนะครับมันจะไม่เกิดการหักเหแล้วครับน้องแต่มันจะเกิดการสะท้อนกลับหมดนั่นเองและถ้าทุกคนโอเควางปากกาลงแล้วเงยหน้าขึ้นเตรียมตัวครับคิดสภาพดิตอนนี้ใกล้ได้เวลากินข้าวแล้วถ้าเปลี่ยนชีสของเราเป็นจานข้าวมีกับข้าวควันกำลังขึ้นเลยหนูหิวไหมหิวโน้ตแต่ควันที่เห็นไม่ใช่ควันจากข้าวนะเป็นควันจากทูบ แรงมากพี่อะแรงมากนะครับวางปากกาลงเฮ้ยเล่นเกมเงยหน้าขึ้นนะครับเล่นเกมใครเครียดนิดหนึ่งชื่อเกมครับหักเหหันษา พี่จะเอาคำว่าหันษามาใส่ทุกอันไม่ได้นะเริ่มต้นไปครับ1 2 3พี่วาดรูปหนึ่งปึ้งพี่วาดรูปหนึ่งปึ้งพี่ให้ตรงนี้เป็น30คำถามแรกพร้อมแล้วถ้ารูปนี้มีอากาศกับแก้วถ้ารูปนี้มีอากาศกับแก้วตอบครับข้างบนเป็นอากาศแน่นอนเพราะมันกลางกว้างมากเลยแสดงว่าข้างบนต้องโป่งเป็นอากาศและข้างล่างต้องเป็นแก้วหนูมาถูกทางและหนูเยี่ยมมากคำถามต่อมาหนูดูรูปนี้มุมหักเหตอบเท่าไหร่ครับ90เก่งมากเพราะมุมหักเหเป็นมุมฉากหนูเยี่ยมมากคำถามต่อไปหนูดูรูปนี้มุมวิกฤตเป็นเท่าไหร่ครับมุมวิกฤตเป็นเท่าไหร่ครับย้อนกลับไปดูซิอะไรคือมุมวิกฤตน่ะมุมวิกฤตคือชื่อของมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหเป็น90ถ้ามุมหักเหเป็น90เมื่อไหร่มุมตกกระทบตรงนั้นแหละจะเรียกชื่อว่าเป็นมุมวิกฤตงั้นกลับมาดูรูปนี้มุมหักเหเป็นเท่าไหร่นะ90มุมตกกระทบเป็นเท่าไหร่นะ30ดังนั้นเราเรียกมุม30ตัวนี้แหละว่าเป็นมุมวิกฤตทันป่ะทันนะถ้าทันยังไม่ต้องจดเงยหน้าขึ้นต่อพี่เจลซิถ้าวันนี้มีแสงวิ่งมาพี่เจลให้มุมตกกระทบครับพี่เจลให้มุมตกกระทบครับเป็น60ตอบพี่เจลได้ไหมครับว่ามันจะเกิดการหักเหหรือเกิดการสะท้อนครับถ้ามุมตกกระทบมันเยอะกว่ามุมวิกฤตมันจะไม่เกิดการหักเหแล้วนะน้องแต่มันจะเกิดการสะท้อนกลับหมดคำว่าสะท้อนคือมันเป็นไงครับเด้งกลับมานั่นเองและเป็นไปตามกฎการสะท้อนด้วยครับมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนและยังไม่จบอันสุดท้ายเงยหน้าขึ้นถ้าตอบได้เตรียมตัวกินข้าวครับพร้อมแล้วเตรียมตัวกินข้าวดูนี่ถ้าพี่เจลวาดรูปใหม่พี่เจลให้มุมตกกระทบมันมาแค่20ไหนต่อพี่เจลซิมันจะเกิดการหักเหหรือเกิดการสะท้อนหักเหมีใครตอบพี่เจลได้บ้างตอนนี้มุมตกกระทบเป็น20นะหนูว่ามุมหักเหจะมากกว่า20หรือน้อยกว่า20มากกว่า20เก่งมากเพราะเป็นการหักเหแบบเบนออกเพราะมันวิ่งออกไปสู่อากาศจริงไหมดังนั้นมุมหักเหที่เกิดขึ้นมันจะต้องมากกว่า20แน่ๆไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ถ้าน้องตอบได้และน้องเข้าใจเรื่องนี้นะน้องเก็บ1คะแนนและออกทุกปีโอเคไหมถ้าโอเคเงยหน้าขึ้นรอบสุดท้ายพี่เจลลบครับลบปุ๊บตอบปั๊บทางบ้านตอบนะครับทางบ้านตอบนะครับถ้าเห็นไม่ตอบนะครับพี่จะให้ทีมงานไปบึ้มบ้านหนูนะลูกแรงมากนะครับพี่เจลลบครับพร้อมแล้ว1 2 3ดูรูปดูสีให้ดีครับพร้อมแล้วไปครับมุมวิกฤตตอบเท่าไหร่ครับ15มุมวิกฤตเป็น15ตอบพี่เจลมุมหักเหเป็นเท่าไหร่ครับ90เก่งมากถ้าพี่เจลให้มุมตกกระทบเป็น30ตอบพร้อมกันจะเกิดการหักเหหรือการสะท้อนลูกเพราะมุมตกกระทบมันเยอะกว่ามุมวิกฤตเอาใหม่มุมสะท้อนเป็นกี่องศา30มุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเอาใหม่เลิกแล้วถ้าให้มุมตกกระทบเป็น10องศาจะเกิดการหักเหหรือเกิดการสะท้อน
หักเหเบนเข้าหรือเบนออก เบนออกคือมุมหักเหต้องมากกว่า10นั่นเองสุดท้ายเงยหน้าขึ้นรูปนี้พี่เจลขอเปลี่ยนตัวกลางพี่เจลขอเปลี่ยนตัวกลางครับพี่เจลขอเปลี่ยนตัวกลางถ้าสมมุติว่ามีน้ำกับมีแก้วตอบพี่เจลดีข้างบนควรจะเป็นน้ำข้างล่างควรจะเป็นแก้วเพราะฉะนั้นถ้าหนูตอบได้จบไปดูข้อนี้ข้อสอบปีล่าสุดเปิดไปครับเปิดไปข้อ18ครับเปิดไปข้อ18ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะมาดูข้อ18ครับพร้อมแล้วนี่คือมุมวิกฤตเป็น30ต่อพี่เจลมุมหักเหตอบ90เราเขียนรอเลยโอ้โหง่ายมากมุมหักเหเป็น90แน่ๆและแน่นอนมันเป็นพลาสติกกับอากาศอากาศต้องเป็นตัวกลางที่2และพลาสติกต้องเป็นตัวกลางที่1แน่ๆอ่านโจทย์เขาบอกว่างี้กำหนดให้อัตราเร็วของแสงในอากาศนะขีดเส้นใต้คำนี้นะครับแสงในอากาศมีอัตราเร็วเป็น3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีครับน้องคำถามก็คือโจทย์ถามว่าอัตราเร็วแสงในแท่งพลาสติกจะมีค่าเป็นกี่เมตรต่อวินาทีน้องดูเลยน้องดูช้อยเลยน้องดูช้อยเลยน้องว่าข้อไหนตัดทิ้งน้องดูช้อยเลยเขาถามอัตราเร็วแสงในแท่งพลาสติกอัตราเร็วแสงในอากาศเป็น3คูณ10กำลัง8อัตราเร็วแสงในอากาศเป็น3คูณ10กำลัง8มันถามอัตราเร็วแสงในแท่งพลาสติกน้องตัดช้อยข้อไหนทิ้งบางคนตัดข้อ1แป๊บนึงอย่าเพิ่งตัดเก็บไว้ก่อนนะ น้องตัดข้อไหนทิ้งข้อ4ครับ5ครับเก่งมากนี่คือสิ่งที่ควรทำเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดแต่เราควรตัดช้อยได้พี่ทำไมตัด4กับ5เอ้าก็3คูณ10กำลัง8มันเป็นอัตราเร็วแสงในอากาศน่ะเขาถามอัตราเร็วแสงในพลาสติกมันจะเร็วเท่ากันไหมไม่เท่ากันนะครับน้องพี่ถามนิดนึงแสงวิ่งในไหนเร็วที่สุดครับอากาศหรือสุญญากาศแสงจะวิ่งเร็วสุดถ้าเป็นตัวกลางที่มันแน่นขึ้นแสงจะวิ่งช้าลงดังนั้นอากาศกับแก้วใครเร็วกว่าอากาศครับอากาศกับสมมติพลาสติกใครเร็วกว่าอากาศกับน้ำใครเร็วกว่าอากาศตัวอื่นต้องน้อยกว่าหมดไม่1ก็2ไม่2ก็3น้องมาดีมากทีนี้อ่านโจทย์ต่อไปฟังนะเขาพูดแบบนี้ครับถ้าให้แสงเลเซอร์เดิมถ้าให้แสงเลเซอร์เดิมเคลื่อนที่เหมือนเดิมน้องจากพลาสติกไปยังอากาศแต่ขีดเส้นใต้มุมตกกระทบน้อยลงเป็น20จำเมื่อกี้ได้ไหมถ้ามากกว่ามุมวิกฤตมันจะเกิดการสะท้อนกลับหมดแต่ตอนนี้มุมตกกระทบเป็น20หนูเลือกช้อยเองเลือกช้อยเลยครับข้อสุดท้ายเลือกช้อยครับตอบข้อมุมหักเหจะต้องมากกว่า20เพราะเคลื่อนที่ออกสู่อากาศต้องเป็นการหักเหแบบเบนออกจำได้ไหมมันต้องกลางเยอะกว่า20ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2ครับจบเรียบร้อยจบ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 และถ้าจบแล้วนะถ้าจบแล้วนะเล่นเกมสุดท้ายนี่คือเกมนี้มีชื่อเรียกว่ามุมวิกฤตหันษาเริ่มต้นไปครับผมบอกมึงเล่นคนเดียวปะเล่นด้วยกันน้องครับไปครับพี่เจลบอกว่าไซน์ของมุมวิกฤตเป็น1/2นี่คือตยครับตยคืออะไร1ตัวอย่าง2เตะยุงตัวนี้ตอบตุ๋ยยุงด้วยเล่นนะลูกตัวอย่างนะครับไซน์ของมุมวิกฤตเป็น1/2เงยหน้าขึ้นคำถามครับตึ้งพี่มีเกมมาให้เล่นนี่เป็นแท่งแก้วหนูไม่ต้องจดนี่เป็นแท่งแก้วพร้อมแล้วนะครับนี่เป็นแท่งแก้วมีแสงวิ่งมาครับปึ๊บอันนี้คืออากาศนะมีแสงวิ่งมาด้วยมุมตกกระทบเป็น45องศาคำถามครับจะเกิดการหักเหหรือเกิดการสะท้อนกลับมาแล้วครับอาตีตอบสะท้อนกลับเมย์ตอบอะไรคะสะท้อนกลับทำไมเมย์ตอบสะท้อนกลับอธิบายให้เพื่อนในห้องได้ยินเลยครับ โจทย์ของเมย์ยากตลอดหนูตอบสะท้อนพี่ถามเลยเร็วข้อนี้มุมวิกฤตตอบเท่าไหร่30ไซน์อะไรเป็น1/2ต้องตอบไซน์30เคยเรียนไหมตรีโกณทะลุมิติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมวิกฤตคือ30อีนี่มา45หักเหหรือสะท้อนครับมันก็เลยสะท้อนไปด้วยมุม45เท่าเดิมสรุปครับน้องเงยหน้าขึ้นแบบไวๆวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้างแน่นอนพี่เชื่ออย่างนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อวิชาฟิสิกส์แต่ฟิสิกส์ที่มันออกข้อสอบมันก็ไม่ได้มีแต่ข้อยากมันมีข้อที่เก็บแล้วพี่บอกเลยนะน้องว่าข้อสอบ A level ยากหรือง่ายครูพูดเลยนะพี่เจียวพูดเลยนะมันยากก็จริงแต่มันออกแนวเดิมน้องเข้าใจไหมมันเหมือนกับวิชาสามัญสมัยก่อนดังนั้นเนี่ยหยิบข้อสอบเก่ามานั่งทำนะอ่านเฉพาะข้อสอบเก่านะถ้าน้องเข้าใจทุกข้อนะยังไงปีนี้น้องได้เกินครึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นนี่นะครับตั้งใจทวนกันนิดหนึ่งเงยหน้าขึ้นพร้อมแล้ว1 2 3ทางบ้านตอบครับ1 2 3ไปครับรูปนี้คืออะไรครับตุ้มครับเก่งมากครับไปครับทางบ้านช่วยกันตอบครับรูปนี้คืออะไรครับเจอตุ้มตอบเลยครับคาบจะเท่ากับเยี่ยมครับน้องเจอปิงตอบเลยครับน้องคาบจะเท่ากับตอบพี่เจลนิดนึงความเร็วเป็นลบความเร่งเป็นลบตอบพร้อมกันไปซ้ายหรือไปขวาเร็วขึ้นหรือช้าลงเร็วขึ้นเอาใหม่ความเร็วเป็นบวกความเร่งเป็นลบตอบไปขวาหรือไปซ้ายไปขวานะครับไปขวาไม่มีนะครับไปขวาหรือไปซ้ายความเร็วเป็นบวกต้องไปขวาเร็วขึ้นหรือช้าลงช้าลงนะเพราะมันทิศตรงข้ามกับความเร่งต่อพี่เจลใหม่นิดหนึ่ง1 2 3ความถี่จะเป็นส่วนกลับของครับอย่าลืมเด็ดขาดในเรื่องของคลื่นหนูเรียนเมื่อกี้การหักเหจะมี3แบบมีเบนเข้ามีเบนออกแล้วก็มีไม่เบนอย่าลืมเด็ดขาดเงยหน้าขึ้นนักการไฟฟ้าสวมชุดที่ทำจากลวดโลหะเพราะจะมีประจุเข้าได้หรือไม่ได้นะครับไฟที่ส่งมาตามบ้านเราแรงสูงแรงต่ำไฟแรงสูงสายไฟเปื่อยหรือไม่เปื่อยทำไมสายไฟเปื่อยเพราะมันร้อนโอเคถามว่านกเกาะสายไฟแล้วนกไม่ตายเพราะนกเกาะเส้นเดียวถ้านกเกาะ2เส้นตายไหมตายถามไม่เล่นคลื่น1ลูกความยาวคลื่น1ลูกเขาเรียก1อะไรนะ1แลมด้าตัวนี้คือความยาวคลื่นและน้องจำได้ไหมความเร็วคลื่นมันเคลื่อนที่ได้นี่จริงไหมเรายังวิ่งได้เลยคลื่นก็วิ่งได้คลื่นจะวิ่งไปด้วยความเร็วคำนวณจากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t ห้ามลืม s คือระยะทาง t คือเวลาถ้าระยะที่ขึ้นไปได้คือ1แลมด้าเวลาที่มันวิ่งไปจะเรียก1อะไรด้วย1คาบจำได้ไหมคาบคือเวลา1รอบถ้าเป็นเรื่องคลื่นก็คือเวลาของคลื่น1ลูกและจะคำนวณจากสูตรว่าอะไรก็ได้ f แลมด้าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเราจะปล่อยน้องด้วยโจทย์ข้อนี้ครับผมบอกเอ้าพูดเหมือนจะปล่อยแล้วนะเหมือนจะปิดงานแล้วนะขอข้อเดียวง่ายๆน้องเปิดไปข้อ15ครับขอสอนแบบติดสปีดครับพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยนะครับด้านหลังทันไหมลูกน้องผู้หญิงอัญชลีทันไหมครับวันทาได้นะอภิวาสเป็นเพื่อนกันชื่อแก๊งเบญจางนะครับเดินมานี่คือนอนกราบเลยนะมาดูข้อ15นิดหนึ่งทางบ้านพร้อมแล้วเขาถามว่าแบบนี้ขึ้นกลเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วน้องเขียนตัวแปรข้างบนดิอัตราเร็วน้องเขียนอะไร v ถูกต้องเมื่อพิจารณาอนุภาค1มีกราฟระหว่างเวลาเป็นดังรูปเขาบอกว่าณเวลา1อนุภาคใดๆในตัวกลางนะครับมีเฟสต่างกันพายส่วน4เรเดียนจะอยู่ห่างกันกี่เมตรพี่เจลขอไวน้องดูกราฟรูปนี้ต่อพี่เจลนิดนึงคลื่น1ลูกใช้เวลากี่วิคลื่น1ลูกใช้เวลากี่วิ2 วินาทีลูกคำว่า1ลูกจำไว้จะเป็นคลื่น1ลูกได้ต้องขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดจะเรียกคลื่น1ลูกเราอาจจะวัดง่ายๆก็ได้วัดจากสันคลื่นถึงสันคลื่นก็ได้เนาะดังนั้น1คาบคือ2วินาทีพอเสร็จปุ๊บพี่เจลไปเลย1 2 3เข้าสูตร v เท่ากับ f แลมด้าหรือแลมด้าส่วนคาบพี่เจลย้ายข้างนิดนึงนะจะเลิกแล้วนะแลมด้าก็คือ v คูณคาบนั่นเองแทนค่าน้อง v ตอบ2คาบหนูอ่านจากกราฟได้2คูณ2เลขยากนิดนึงตอบเท่าไหร่ครับ4ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เจลได้แลมด้านะตอบนะ4เมตรพี่เจลได้แลมด้านะตอบนะ4เมตรอยากสอนข้อนี้เพราะมันออกสอบสุดท้ายพี่เลิกแล้วพี่ขอนิดนึงน้องมันมีคำว่าเรเดียนเลิกแล้วเฮ้ยดูมือพี่1รอบกี่องศา
มีคนไม่ตอบเอาใหม่1 รอบกี่องศาใครตอบสอบติดเลย1 รอบกี่องศา360 องศาคือกี่เรเดียนน้องคุ้นๆแม่ตีโกณมิติ360 องศาคือ2 พายเรเดียนเขียนครับหน่วยในการวัดมุมจะมี2 อันลูก1 องศา2 เรเดียนไงจำได้ใช่ไหมเหมือนกันเลยเรื่องคลื่นพี่เจียวขอไปนะคลื่น1 ลูกโน้ตไว้เลิกแล้วคลื่น1 ลูกจะมีมุมเฟสเขียนไว้คลื่น1 ลูกจะมีมุมเฟส2 พายเรเดียนเพราะมันออกปีนี้ออกอีกคลื่น1 ลูกมีมุมเฟส2 พายเรเดียน1 ลูกจะมีความยาวเท่ากับ1 แลมด้าจริงไหมเพราะแลมด้าคือความยาวคลื่นดังนั้นพี่เจียวขอสุดท้ายครับเทียบบัญญัติไตรยางค์ครับเริ่มครับคลื่นมีเฟส2 พายเรเดียนจะมีระยะเท่ากับ1 แลมด้าก็คือ4 เมตรจดนะลูกคลื่น1 ลูกจะมีเฟส2 พายเรเดียนจะมีระยะเท่ากับ1 ความยาวคลื่นหนูหามาแล้ว4 เมตรโจทย์ถามว่าอะไรถ้าคลื่นมีเฟสพายส่วน4 เรเดียนครับจะมีระยะเป็นเท่าไหร่เราใช้การเทียบบัญญัติไตรยางค์ขอข้อสุดท้ายเทียบเลยขอข้อสุดท้ายเทียบเลยครับตอบเท่าไหร่ครับเลิกแล้วคำตอบเป็นอาติตอบเลยครับเทียบเลยบัญญัติไตรยางค์อ้าวมาแล้วครับจินนี่อย่างนะครับคริสติน่ามาแล้วนะครับคริสติน่าแซ่แต้ เป็นลูกครึ่งนะครับตอบยังเนี่ยจำได้ไหมลูกบัญญัติไตรยางค์ต้องเอาพายส่วน4ไปคูณกับใคร4แล้วหารด้วยใคร2 พายถูกไหมลูกตัดกันนิดนึง4 ตัด 4 พายตัดพายได้1 ส่วน 2 1 ส่วน 2ก็เลยตอบใครนั่นเองครับ 0.5 เมตรนั่นเองครับพี่เจียวฝากเรื่องนี้ไว้นิดนึงเพราะหนูมักจะเจอในข้อสอบครับวันนี้ครับเชื่อว่าหลายคนนี่นะครับน่าจะได้ความรู้กลับบ้านไปไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็น้อยมากไม่น้อยมากก็อาจจะไม่ได้เลยแต่อย่างน้อยเนี่ยมันจุดประกายเราบางอย่างไว้ว่าฟิสิกส์ที่เราคิดว่ายากพอเจอข้อสอบของจริงปุ๊บเป็นไงยากแต่มันออกเหมือนเดิมไงถ้ารู้ว่ามันยากพี่เจียวถามหน่อยอันนี้พี่ถามนะถ้าพี่มาบอกน้องว่าเนี่ยปีเนี้ยข้อสอบออกแบบเนี้ยน้องคิดว่าน้องทำได้ไหมพี่ว่าน้องทำได้เราจะพยายามทำให้ตัวเองจำและทำให้ได้เหมือนกันข้อสอบออกแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เตรียมตัวให้ดีครับวันนี้นะครับขออนุญาตอวยพรนิดนึงแล้วกันนะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พี่เจียวนับถือทั้งโลกนี้นะครับจงมาอยู่ในห้องนี้ครับตอนนี้ท่านเดินเข้ามาแล้วนะครับ ท่านแรกมาแล้วนะครับใส่สีส้มนะครับ โอเคพี่เจียวขออวยพรแล้วกันก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วขอให้โชคดีครับกับผลสอบที่จะมาถึงท้ายที่สุดไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันคือสิ่งที่เราพยายามทำมันเต็มที่ให้ภูมิใจในความตั้งใจของเราขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับข่าวหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับเอาละครับติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปแล้วนะครับทั้ง2พาร์ทเลยนะครับในข้อสอบ A-Level วิชาฟิสิกส์นะครับกับครูเจลนั่นเองนะจ๊ะถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากที่จะติดตามย้อนหลังนะครับหรือว่าอยากทบทวนไม่ว่าจะเป็นวิชานี้นะครับหรือว่าวิชาอื่นๆนะครับก็ง่ายๆเลยครับเข้าไปที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามมาด้วยที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับแต่มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมให้หนูจดสรุปสูตรใช่ไหมอันแรกเนี่ยเราจดสรุปสูตรก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลุยข้อสอบนะครับสูตรจะเป็น n fact หารด้วย n ลบ r fact r fact แต่